ลูกผสมด้วยจ้าอันนี้ก็คือแม่เผือกปลาด้วยจ้าแม่ปูแม่เผือกปลารีพึ่งออกลูกได้ 3-4 มื้อด้วยจ้าส่วนนี้ก็เป็นแม่ปลาลูกผสมด้วยจ้าเพราะว่าอยู่ข้างเกียงส่วนมากจะเป็นลูกผสมด้วยจ้าแม่นี่ก็พึ่งออกลูกได้5มื้อด้วยจ้าแม่นี่เพิ่นก็สิดื้อแน่ด้วยจ้าแต่เพิ่นเลี้ยงลูกได้ดีแห้งด้วยจ้านี่ก็คืออีกฝั่งของหนูแก้มด้วยจ้าอยู่ฝั่งหมูของหนูแก้มอย่างแม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์รวมกันทั้งหมด60ตัวเลยด้วยจ้าอยู่ฝั่งหนูแก้มส่วนมากจะเน้นเป็นคอกตีนเลยด้วยจ้าอยู่ฝั่งของหนูแก้มบ่ได้ใส่ EM หรือยาดับกลิ่นที่เพิ่นบ่ให้มันเหม็นด้วยจ้าหนูแก้มปล่อยเป็นธรรมชาติเลยเด้อจ้าหมูฟ้าหนูแก้มมีทั้งเบอร์60ตัวอยู่มีข้างท้องแล้วก็มีข้างล่างเด้อจ้าฟ้าหนูแก้มเฮ็ดสากันไว้เด้อจ้านี่เด้อจ้าก็คือต้นไผ่ของหนูแก้มเด้อจ้านั่นก็คือสาของหนูแก้มถ้าจะไปข้างล่างถ้าสามารถไปได้2หม่องเลยเด้อจ้าบางนี้ส่วนมากก็บ่ค่อยจะมีคนย่างมากปานใดเด้อจ้าส่วนมากสิย่างไปหม่องหันเด้อจ้าหม่องหันหนูแก้มเพิ่งเฮ็ดเถียงหน่อยแล้วเด้อจ้าแล้วก็เพิ่งสูบน้ํามาใส่เด้อจ้านี่ก็คือฟาร์มหมูของหนูแก้มเด้อจ้าถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเมืองเข้ามาเยี่ยมส่วนฟาร์มหนูแก้มก็สามารถเข้ามาได้เด้อจ้านี่ก็คือหนูแก้มยินดีต้อนรับเด้อจ้าตอนนี้ก็เป็นแม่แคะของหนูแก้มเด้อจ้าเนี่ยคือหอกข้างใต้เด้อจ้าหอกใต้นี่สิมีหอกปูนอยู่นั่นเด้อจ้าเพราะว่าตะก่อนหนูแก้มให้เป็นหอกปูนเด้อจ้านี่เด้อจ้าก็คือหมูของหนูแก้มเด้อจ้าคือกินเขาแล้วห่างเพิ่นก็สิเปื้อนแน่เด้อจ้าแก้มราคาพี่ๆทุกคนมาเมืองฟ้าพร้อมหนูแก้มด้วยจ้าส่วนเมืองนี้หนูแก้มเพียรเป็นขอบไว้สำหรับแม่พันธุ์ที่รอผสมหรือแม่พันธุ์ที่ผสมแล้วแต่เวลาคนท้องใหญ่หนูแก้มจ้างสีไล่ไล่แม่พันธุ์อยู่นี่ไปเขาคอกคอกท้องคอกด้วยจ้าคอกปูโอ้คอกดินด้วยจ้านี่ก็คือหนูแก้มเพชรลักษณะเหมือนกับหมูขาเลยด้วยจ้าแต่ส่วนมากอยู่ฝั่งหนูแก้มเป็นหมูปลาลูกผสมเบิดเลยด้วยจ้าส่วนแม่นี่หนูแก้มก็ย้ายมาจากคอกต้องหันด้วยจ้านั่นด้วยจ้าตอนนี้แม่นี่ได้ท้องใหญ่แล้วหนูแก้มก็เลยย้ายมาไว้คอกนี่ด้วยจ้าเตรียมคอกด้วยจ้าส่วนแม่นี่กระท้องใหญ่แล้วด้วยจ้าแม่นี่ก็เป็นแม่ปลาผสมหมูขาวด้วยจ้าเพิ่นก็สิมีจุดสีดำและก็สีขาวด้วยจ้าแม่นี่ท้องใหญ่แล้วด้วยจ้าผู้ใดที่เข้ามาย่างซบฟ้าหนูแก้มหรือที่เข้ามาเมืองฟ้าหนูแก้มก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์และก็โทรหาหนูแก้มได้ด้วยจ้าในคลิปนี้หนูแก้มก็ขอบคุณที่เอฟซีทุกท่านที่เข้ามาเป็นแรงใจหนูแก้มในมือนี้แล้วก็ติดตามหนูแก้มฮอตมือนี้ด้วยจ้าหนูแก้มก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย